เช้านี้เราลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วเจอว่าเราอยู่ที่ภูผาแห่งความตายแสงแรกบนภูเขาของปีศาจมันสวยจนเราเข้าใจว่าทำไมตั้งแต่เมื่อ 4,000 ปีก่อน คนถึงยอมเสี่ยงอันตรายขึ้นมาประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานี้ที่นี่คืออีสานรกร้างว่างเปล่าและห่างไกลกว่าจะมาถึงที่นี่ปีศาจพาเราขึ้นรถไฟลอยฟ้าผ่านเขื่อนที่แห้งผากภูเขาไฟที่มอดดับและการนอน 9 ชั่วโมงบนรถไฟชั้น 3หน้าห้องน้ำที่น้ำรั่วปีศาจคะทำไมคุณถึงใจร้ายจังจะโทษปีศาจก็ไม่ได้เหตุการณ์ทั้งหมดมันเริ่มขึ้นที่นี่อยุธยา1 วันก่อนอยุธยาอาณาจักรนี้เคยยิ่งใหญ่ขนาดที่ระยะทาง700 กว่ากิโลเมตรที่เรานั่งรถไฟผ่านมาและเลยขึ้นไปถึง12 ปันนาต้องยอมสวามิภักดิ์กับอยุธยาทั้งหมดแม้แต่รัฐปลายแหลมมาลายูอย่างมาลากายะโฮก็เคยถวายดอกไม้เงินดอกไม้ทองให้อยุธยาตอนนี้มาถึงอยุธยาแล้วนะคะตอนประมาณตี 5ความรู้สึกของเราตอนนี้ก็คือรู้สึกเหมือนเป็นผู้อพยพของเยอะมากเมื่อกี้เราพูดว่าคอแห้งมากคือแอร์ในรถไฟไทยเย็นมากนะคะผิวหน้าก็แห้งไปด้วยก็อย่าลืมเตรียมผ้าห่มหนาๆแล้วก็ทิชชู่เปียกหรือเซรั่มบำรุงผิวคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าที่โดนอากาศแห้งๆในโบกี้รถไฟดูดไปเราใช้ Origin Mega Mushroom Treatment Lotion แล้วก็เซรั่มซึ่งตอนนี้เขาจัดเซต Power Duo ขายราคาพิเศษใน King Power นะคะด้วยความที่เรามาเช้ามากเราก็เลยได้เจออยุธยาแบบ แปลกนิดนึงอันซีนไม่ใช่เรื่องนี้น่ารักโอ้ขอเงินได้ด้วยเก่งมากเลยที่เราเจอคือทั้งเมืองอาบแสงสีทองของแดดตอนเช้าด้วยความที่ปกติเราจะขับรถจากกรุงเทพมาถึงอยุธยาก็เป็นตอนเที่ยงแดดเปรี้ยงๆแล้วแถมภาพจำของอยุธยาในใจเรากับคนหลายๆคนก็คือเมืองสีน้ำตาลนึกภาพอยุธยาทีไรก็เห็นแต่อิฐมอญของซากโบราณสถานวัดวาอารามตอนเด็กๆถ้าใครจะพาเรามาอยุธยาเนี่ยเราจะร้องไห้เลยเพราะเบื่อมากแต่ว่าทุกวันนี้เรามองเห็นอยุธยาเป็นอีกแบบอยุธยาสำหรับเราอ่ะคือเมืองสายไหมบ้านเรือนอ่ะเป็นสีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ความสีสันของอยุธยายิ่งเด่นขึ้นมาคือรถตุกๆเราก็เลยสงสัยมากอ่ะหนูเพิ่งสังเกตว่ารถพวกพี่อ่ะแต่ละคันอ่ะสีไม่เหมือนกันเลยอ๋อไม่เหมือนนะแล้วแต่คนชอบอยู่ที่เราอ่ะเองใช่ชอบโดเรมอนอันนี้มันรถเก่าอ่ะ60 กว่าปีแล้วถ้าเปิดต้องเปิดทำไมถึงเลือกรถสีเขียวคะมันคือมันอยู่ถูกโฉลกกับสีวันเกิดอะไรเงี้ยประตูก็จะไม่เหมือนกันค่ะอันนี้ประตูเปิดด้านหน้าที่สีม่วงอันคันนี้ม่วงทั้งคันสีสันสดใสบวกกับแสงเช้าขนาดร้านต้มรสหมูชามยังเป็นสีชมพูเลยถือว่าเป็นไม่กี่ชั่วโมงในอยุธยาที่สดใสในที่สุดรถไฟที่เรารอก็มาถึงเรากำลังจะเดินทางออกนอกเส้นทางไปยังสถานที่ที่สำคัญกับเรามากสถานีโคกสลุงโคกสลุงเป็นสถานีเล็กๆที่แทบไม่มีใครมาแต่ความพิเศษก็คือทุกๆปีในช่วงนี้จะมีรถไฟนำเที่ยวพาคนเล่นชิวตัดผ่านผิวน้ำเขื่อนเหมือนรถไฟวิเศษที่วิ่งบนน้ำได้เราเคยเห็นภาพโฆษณารถไฟสายนี้มันประทับใจอ่ะจนรู้สึกว่าวันหนึ่งต้องมาให้ได้ถึงทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตามเป็นสถานีที่วิ่งผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินชื่อมันเป็นหนึ่งในเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแต่ว่าปีนี้น้ำแล้งมากๆจนกระทั่งเขื่อนป่าสักแห้งเหือดขนาดไหนพาไปดูเลยแรงสุดๆเลยแรงแบบไม่รู้จะบอกอย่างแรงจริงๆถ้าปกติถ้าน้ำมันมาเต็มๆนะยืนอยู่นี่ไม่ต้องไปกันยืนอยู่นี่มองเห็นสายน้ำเนี่ยมองเห็นไปเลยบนน้ำจะขาวโพลนเลยครับตันเกินอันนี้พลังกั้นน้ำเนี่ยรถวิ่งอยู่เนี่ยนี่พอน้ำไม่มีมันก็เหมือนเป็นทุ่งธรรมดาซึ่งแบบสภาวะที่เขื่อนมันเหือดขนาดเนี้ยเราที่เป็นแบบคนในเมืองอาจจะไม่รู้สึกเพราะเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเลิกงานฝนตกกลับบ้านไม่ได้ทำไมมันแฉะขนาดนี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วอะทั่วประเทศตอนนี้กำลังประสบภัยแล้งที่แบบใหญ่มากๆแบบเกษตรกรก็คือปลูกอะไรไม่ได้มีปัญหาแล้วยังมีเรื่องแบบสร้างเขื่อน
กั้นแม่น้ำโขงอีกอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็แค่อยากจะให้ดูว่าแบบในภาพความสวยงามที่เราเห็นกันในฟุตเทจอะจริงๆมันคือภาพความพินาศย่อยยับของระบบนิเวศประมาณหนึ่งก็แค่ฝากไว้ให้คิด เราเคยฝันว่าพอเราโตแล้วเรามีเงินอะเราจะไปที่ไหนก็ได้อย่างที่ต้องการ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่ว่าเราจะโตเร็วขนาดไหน หรือเดินทางได้เร็วเท่าไหร่ สถานที่ที่เราเคยฝัน มันก็จากไปก่อนที่เราจะไปถึงได้ก่อนอยู่ดี อยากขอให้โลกอยู่กับพวกเราได้นานกว่านี้จัง ความที่แบบว่าใช้ชีวิตอยู่กับรถไฟมาหลายวันขึ้นหลายขบวนอะไรเงี้ยเจอในสถานีเยอะก็จะบอกว่าพนักงานการรถไฟไทยดีมากจริงๆทุกคนที่เจอคือน่ารักมากอันนี้ไม่ได้พูดแบบพูดเอาใจหรือพูดเพื่อแบบเอารีวิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะการรถไฟไม่ได้จ่ายตังค์นึกออกปะ คันที่ 2นะขับต่อไปอีกคันนึง ขอบคุณนะคะ คุณลุงอุตส่าห์อธิบายให้ฟังอย่างละเอียดมากว่าเราจะต้องไปขึ้นรถไฟที่ไหนยังไงตอนกี่โมง แต่ว่าเราก็คือเราและเราก็คือควรจะนั่งไปเปลี่ยนสถานีที่แก่งคอยแต่เรานั่งผิดไปลงอยุธยา ว่าแล้วว่าวันนี้ทุกอย่างมันราบรื่นเกินไปตกรถไฟค่ะ เพื่ออรรถรสในการรับชม เราจะขอตัดภาพมาอธิบายโครงสร้างของรถไฟไทยให้คุณฟังก่อน ถ้าต้องเดินทางข้ามคืน คุณจะมีออปชันอยู่3เลเวล คือตู้นอนติดแอร์แบบ private ชั้น 1 แล้วก็ตู้นอนแบบติดแอร์แต่ว่ารวมกับคนอื่นชั้น 2 และตู้นอนแบบแอร์ธรรมชาติ มานั่งไม้ตามมีตามเกิดของชั้น 3 ซึ่งถ้านั่งสั้นๆ มันก็ไม่แย่นะวิวสวยด้วย แต่นั่งข้ามคืนก็คือนั่ง8ชั่วโมงเหรอคะ9 ชั่วโมง มันก็เหลืออยู่188ที่นั่งอ่ะ อุ้ยก็เหลือเยอะนะ ใช่ ก็น่าจะหาที่แบบนอนตัวลงได้ พอสก่อนเผื่อคนไม่เข้าใจ คือเราคิดว่าถ้าต้องนั่ง9ชั่วโมงอย่างน้อยนอนตัวลงก็ยังดี เราก็เลยจะซื้อเหมาทั้งมานั่ง2ที่นั่งต่อ1คน และให้เรากับตากล้องนอนหันหน้าฝั่งตรงข้ามชนกัน จะได้ไม่มีคนแปลกหน้าเอาเท้าขึ้นมาวางแปะตอนระหว่างที่เรากำลังนอนอยู่ทำอย่างนั้นไหมจองคนละ2ไหม เนี่ยที่ 2 คน4ที่โอเคค่ะ900 บาท 900 บาท ไหวไหมไม่ ได้แหละ เสียงสั่นแล้วนะ ถึงตากล้องจะเสียงสั่นนิดหน่อยแต่เราคิดว่ามันโอเค มันไอ้ที่ว่า4ที่ มีที่ว่างคือหน้าห้องน้ ได้ค่ะ ำ โอเคนะ ไม่เป็นไรลองนอนชั้น3ดู มันก็ต้องหักหน่อยอันนี้เก็บไว้ ค่ะ เป็นที่ระลึก ว่าซื้อตั๋วแล้วก็ไม่ได้ขึ้นรถมาน อนรถไฟชั้น 3 first time เห็นยิ้มๆอะตอนที่เดินขึ้นไปบนรถเราก็เครียดเหมือนกันนะ มันเสียงดัง มันหนาว มันไม่เหมือนนอนตู้นอนเลย โอ้คุณสุดว่ะยังโชคดีที่มันเป็นโอเพนแอร์กลิ่นก็เลยยังพอไหวอยู่ หนาว หนาว หนาวเลยอะตอนนี้ดาริสาเขากำลังคิดว่ากูทำอะไรลงไปวะ ตอนแรกก็นึกว่ามันน่าจะไหว นึกว่ามันจะสนุก แต่ มันเริ่มไม่ค่อยสนุก จะต้องเป็นพื้นที่ทรมานมากเลยนะไม่ได้ อากาศมันเย็นก็จริงแต่ว่าหน้ากับตัวเรามันเหนียวหนึบหนับไปหมดเลย พอเราจะไปห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าก็เจอกับ เราว่าเราก้าวครั้งเดียวได้ฮึบสำเร็จแล้วค่ะ เก่งมาก เอาล่ะทีนี้ปิดประตู ปิดประตูปิดไม่สนิทสู้เขานะ สู้เขาจะถึงแล้ว รู้นะว่ารถไฟชั้น3มันจะไม่สบาย แต่ไม่คิดว่ามันจะทรมานขนาดนี้ แต่ยังไงก็ตามตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานีแล้ว ราชแปลว่าหลวง ธานีแปลว่าเมือง อุบลราชธานีเป็นประเทศราชเก่าแก่ เป็นพรมแดนสุดปลายทางอีสานติดกับกัมพูชา
หนึ่งเรามาถึงแล้วเราเพิ่งรู้ว่าผาแต้มมันจะต้องถ่ายตอนพระอาทิตย์ขึ้นถึงสวยที่สุดสองข้อหนึ่งเป็นข้ออ้างจริงๆคือตอนนี้เรายมมากจนเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจะขับรถแมงวันตอมเพราะว่าตัวเมนเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจะขับรถ100 กว่าโลไปผาแต้มในสภาพที่เราเป็นตอนนี้ได้เพราะว่าคืนเรานอนไม่หลับเรากลัวหลับในนั้นคืนนี้เราจะหาโรงแรมนอนก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าจะตื่นเช้าเลยแล้วเราไปดูซันไรส์ที่ผาแต้มกันดีกว่าจำไว้นะคะทุกคนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอายุใกล้30คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณก็จะปวดข้อทุกข้อมันหักได้หมดเลยและการที่คุณนั่งแข็งๆมาทั้งคืนเนี่ยมันคือเป็นการย่นอายุกระดูกสันหลังคุณเข้าไปอีก15 ปีในโปรดอย่าทำตามวันลัง ที่ภาคเหนือเราดูศิลปะล้านนาที่มีอิทธิพลจากพม่าไปแล้ว ที่นี่เรามาดูศิลปะล้านช้างที่มีอิทธิพลจากลาวกันดีกว่า เจ้าคำผงเจ้าเมืองอุบลองค์แรก สืบเชื้อสายมาจากนครเวียงจันทร์เวียงจันทร์เนี่ยอยู่ในประเทศลาวปัจจุบันสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีการสลับตัวเจ้าคนนั้นมาครองเมืองนี้คล้ายๆที่พระนั่งจำเทวีดงเชิญตัวจากละโวไปครองเมืองลำพูนศิลปะแบบล้านช้างเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นก็คือเรื่องของงานแกะสลักไม้อย่างถ้าเกิดว่าเราดูวัดนี้โดยเฉพาะตัวหอไตรกลางน้ำหอไตรเนี้ยเป็นหอไตรที่ทำจากไม้แล้วก็จะมีงานแกะสลักไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยนอกจากงานแกะสลักไม้ซึ่งเป็นแบบล้านช้างแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าวัดแบบอีสานเนี่ยจะมีหลังคาแบบซ้อนอะหลังคาซ้อนซึ่งจริงๆแล้วหลังคาซ้อนเนี่ยเป็นแบบพม่างงไหมคะทั้งที่เมื่อกี้เราเพิ่งบอกว่าได้อิทธิพลจากลาวช่วงที่พม่าเรืองอำนาจเนี่ยล้านนาก็ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าและในที่สุดล้านช้างก็ตกเป็นเมืองขึ้นด้วยเช่นกันก็เลยมีอิทธิพลพม่าเข้ามาผสมในศิลปะในความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไร 100% ในวัฒนธรรมทุกอย่างก็แค่ชอบแล้วก็เลยเอามาใส่แต่ไม่ว่าจะยึดครองโดยสงครามหรือโดยความฮิตวัฒนธรรมที่มาจากที่อื่นสุดท้ายก็จะถูกผสมลงไปกับวัฒนธรรมท้องถิ่นเดิมเช่นภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี้ยวาดแบบคติไทยกลางเล่าเรื่องเทวดานางฟ้าต่างๆแต่ช่างก็ยังแอบสอดแทรกวัฒนธรรมพื้นถิ่นเช่นคนเป่าแคนลงไปและยังมีภาพคนกินเหล้าเมาอ้วกเหมือนพอทำงานแล้วนึกอะไรไม่ออกก็ใส่ชีวิตประจำวันตัวเองลงไปเล่าประวัติอุบลคร่าวๆจนน่าจะเข้าใจละทีนี้กลับมาที่สถานการณ์ของเรากันดีกว่าวันนี้เราตื่นกัน2:30นะคะเพราะว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาแต้มการตื่น2:30เนี่ยเรียกว่าไม่ใช่การตื่นนะคะเรียกว่าการเปลี่ยนที่นอนจากเตียงมานอนต่อในรถแป๊บนึงก็ถึงผาแต้มแล้วแต่ว่าฟ้ามันยังมืดอยู่เลยจอดนอนนิดหน่อยง่วงจังณเส้นแหวง105 องศาตะวันออกอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกที่ได้เห็นดวงอาทิตย์ก่อนที่อื่นๆในประเทศแต่ดูเหมือนแสงอาทิตย์ที่มาอย่างรวดเร็วก็ยังไม่สามารถขับไล่ความกลัวที่ผู้คนสมัยก่อนมีต่อภูเขาเทือกนี้ได้เลยเมื่อก่อนที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามพวกเขาเชื่อว่ามีทูตผีปีศาจอาศัยอยู่เมื่อก้าวเข้ามาก็จะไม่มีโอกาสได้ลืมตาออกไปอีกเลยนั่นเป็นนิทานหลอกเด็กที่จริงแล้วหุบเขานี้มีสมบัติล้ำค่าอายุ 4,000 ปีซ่อนอยู่ต่างหากภาพเขียนสีผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้หลายพันปีตัวเราเองก็อยากจะเป็นสาวสวย 2-3-4,000 ปีเหมือนกันก็เลยต้องเริ่มดูแลตัวเองยิ่งโดยเฉพาะในทริปที่เดินทางหนักๆแบบนี้เราก็มีตัวช่วยเป็นเซรั่มที่สกัดมาจากธรรมชาติเช่นกัน Origin Mega Mushroom Treatment Lotion และเซรั่มเนี่ยสกัดมาจากธรรมชาติ 100% ทั้งจากเห็ดหลินจือถังเช่ามีเนื้อบางเบาแล้วก็ช่วยลดเลือนรอยแดงทำให้ผิวหน้าเราสมบุกสมบันขนาดนี้ก็ยังพอไหวอยู่ตอนแรกเราก็คิดนะว่าเหนื่อยขนาดนี้ไปทำไมอะโดยเฉพาะเมื่อคืนคือรู้สึกว่าแบบเราเอาตัวเองมาทำอะไรวะแต่พอเห็นวิวนี้ได้ยินเสียงลมเย็นๆแบบนี้มันคุ้มแล้วอะ
ในอดีตผาแต้มเป็นเขตต้องห้าม น้อยคนที่จะเดินทางเข้าไปในป่าริมโขงนี้ แต่ปรากฏว่ามีคณะอาจารย์จากมหาลัยศิลปากรเข้ามาสำรวจ แล้วก็ค้นพบภาพเขียนสีโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งนี่เป็นภาพเขียนสีที่เก่าแก่ที่สุดในไทย แถมพื้นหินภูเขารอบๆบริเวณเนี้ยเป็นพื้นหินภูเขาไฟ ก็เลยมีภูมิประเทศที่แปลกตามาก อันนี้คือทางลงนะคะ ซึ่งทางเดินที่จะไปดูภาพเขียนเนี่ยจะยาวประมาณ3 กิโลก็คือเรื่อยๆแล้วก็พื้นลื่นนะคะแต่กล้องที่ฉันเขามีความสามารถพิเศษนะคะภาษาของเขาก็คือถ่ายโดยที่ไม่มองค่ะเขาเนี่ยมองพื้นเขาจะพูดบกมือไปนะคะแต่ว่าพื้นเขาก็ยังถ่ายต่อไป ขอให้ทุกคนคอมเมนต์รูปไอ้อีโมจิตบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ตากล้องของเราหน่อยนะคะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมพวกภาพเขียนหินสีโบราณเนี่ยถึงได้ติดทนนานเป็นพันๆปีจัง มีอาจารย์บอกเราว่า สีเนี่ยทำมาจากแร่แล้วก็สิ่งของธรรมชาติต่างๆ รอบตัวทำให้มีความใกล้เคียงกับผนังที่ถูกวาด มันก็เลย merge เป็นเนื้อเดียวกันง่าย กับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นภาพที่เกิดจากพิธีกรรมทางศาสนา บางทีมันก็โดนเขียนซ้ำๆจนสีติด ก่อนที่จะเดินกันไปต่อเนี่ยอยากให้ทุกคนดูสิ่งนี้ก่อนนะคะ เวลาเห็นหินแบบสีต่างๆกันอะอย่างอันเนี้ยดำแล้วก็ไปขาวแล้วก็ไปแดงแล้วก็ไปน้ำตาลอะสิ่งนี้คือแคปซูลการเวลาที่ถูกผนึกเข้าไปในหิน แล้วเวลาที่เราดูชั้นหินเหล่านี้เราสามารถคาดคะเนได้ว่าชั้นเนี้ยเหมือนขนมชั้นอะชั้นเนี้ย500 ปีก่อนคริสตกาลชั้นนี้แบบ5 ล้านปีก่อนคริสตกาลอะไรเงี้ยแล้วแต่ละชั้นอะมันก็จะเก็บความทรงจำของแบบแร่ธาตุในดินตอนนั้นสภาพภูมิอากาศเป็นยังไงมีของสัตว์ว่าแบบตอนนั้นมีสัตว์อะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยเราสามารถเล่าเรื่องราวของโลกนี้ได้โดยการดูชั้นหิน อะไรคือมาเห็นภาพเขียนสีอายุ 3,000 ปี แต่ว่าสิ่งแรกที่มีปฏิกิริยาก็คือ โอ้ my god น้องตัวใหญ่มาก มีช้าง เต่าคาบรอยฝ่ามือปลาบึกปลากระเบนน้ำจืด เครื่องมือจับปลาที่ชาวอีสานเรียกว่าตุ้มก็คือที่หัวเนี่ยคือเครื่องมือจับปลาที่เรียกว่าตุ้ม แต่ว่า FYI ว่าภาพนี้ 3,000 ปีแล้วนะคะปลาบึกสมัยนั้นมันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยอะ หลังจากที่เราเห็นโลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ การเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงมาเป็นเวลานาน มันก็รู้สึกดีนะ นี่เป็นหนมเหนียว first time นะคะ อร่อยเราแปลกใจมากเลยอะที่ของขึ้นชื่อที่อีสานเนี่ยกับเป็นอาหารยวน เพราะเขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยที่สุดในเมือง ดีค่ะดีเลย แต่ก็นั่นแหละ วัฒนธรรมและศิลปะมันเป็นของไม่มีสูตรตายตัว ชอบก็คือชอบ บางทีความชอบของเราอาจจะเป็นแค่ของประเดี๋ยวประดาวแป๊บเดียวคนก็ลืมไป หรือมันอาจจะกลายเป็นวัฒนธรรมฝังรากลึก แล้วบางทีนะ แค่บางทีมันอาจจะคงอยู่ยาวนานเป็นพันๆปีจนกระทั่งกลายเป็นตำนาน ใครจะไปรู้ แต่ที่รู้ก็คือการเดินทางของเราเพิ่งมาได้ครึ่งทาง ยังเหลืออีกครึ่งประเทศที่เราต้องไป แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า คืนนี้รถไฟจะพาเราไปถึงไหนนะ